สวัสดีครับผมปอนครับกิฟค่ะอยู่กับพวกเรา3คนอีกครั้งนึงนะครับผมกับช่องไอบอลทีวีนะครับนี่ก็จะเป็นรีชั่นกับซีรีส์เรื่องช่องอาเชคู่กัน A Boss and a Brave ใน EP ที่10นั่นเองนะครับก็โอ้โหหลังใจพี่แล้วเนาะก็เป็นพาร์ทดราม่าที่มาแบบมายังไงก็ไม่รู้ทำพวกเราแบบน้ำตาไหลไปเลยทีเดียวอะไรอย่างงี้แต่ก็ทำให้บอสแล้วก็ตัวของเชนี่เข้าใจกันมากขึ้นแต่เชนี่ยังแบบมีโกรธๆงอนๆอยู่นะแต่ว่าก็แบบเนาะมันไม่ช่วยเราอ่อนแอพอดีแล้วก็ล่าสุดก็คือเหมือนต้องไปที่สน.ใช่ไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นแต่เดาว่าน่าจะเกี่ยวกับทูบก็ไม่รู้ว่าจะไปแล้วจะไปเจอกับเรื่องอะไรนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันต่อในผลชั่นของตัวซีรีส์เรื่องนี้ใน EP ที่10นะครับผมบอสผมต้องทำยังไงบ้างวะทำยังไงทูบถึงจะได้ออกมาคุณใจเย็นก่อนนะตอนนี้คุณรีบไปหาน้องเถอะเดี๋ยวผมขอเข้าไปคุยกับตำรวจก่อนบอสจะช่วยทูบได้ใช่ไหมครับครับแต่ตอนนี้ทูบคงตกใจแล้วกลัวมากคุณต้องตั้งสติเข้มแข็งแล้วก็เป็นเสาหลักให้น้องนะเก่งมากครับตอนนี้มานะครับเขามีทนายแล้วนี่ใช่ไหมใช่ใช่เดี๋ยวผมเด็นไปเรื่องอะไรอยากรู้บ้างเลยก็น่าจะงานอะไรที่เขาไปทำกับคนนั้นปะใครโทรบอกอะเรื่องนั้นเอาไว้ก่อนเกิดอะไรขึ้นกับมึงวะแล้วมึงมาอยู่ในนี้ได้ไงเนี่ยผมพูดไปพี่จะเชื่อปะผมพูดกับตำรวจเป็นร้อยรอบแล้วอะแต่ตำรวจพวกนั้นก็ไม่เชื่อผมเลยอะถ้าผมพูดอีกรอบแล้วพี่ไม่เชื่อผมก็เครียดพูดนะไม่ก็โดนโบยความผิดให้แพ้รับบาปไอ้ทูกูพี่มึงนะเว้ยดูแต่ละอย่างที่ผมทำกับพี่ดิถ้าผมเป็นพี่อ่ะผมคงตัดน้องเร็วๆนี่ออกจากชีวิตไปแล้วก็นั่นมึงไงไม่ใช่กูอ่ะไม่มีทางตัดมึงออกจากชีวิตหรอกเว้ยไอ้ทูสุดมึงจะบอกได้ยังว่ามึงมาอยู่ในนี้ไงคือผมไม่ได้ทำไม่ได้เสพไม่ได้ขายทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากอะอยู่ตำรวจก็บุกเข้ามาแล้วไอ้บอลก็ยัดของใส่มือผมเลยอะพี่ไอ้บอลเนาะเมนูอะไรก็ได้ครับขอบคุณครับเป็นไงบ้างครับบอสไอ้ทูบจะออกมาได้เมื่อไหร่อ่ะคดีของทูบอ่ะเป็นคดียาเสพติดผมให้ทนายของบริษัทจัดการให้แล้วเขายืนยันว่าประกันตัวได้แต่มันก็ต้องใช้หลักทรัพย์มากพอสมควรนะมากเท่าไหร่อ่ะครับผมจะมีปัญญาไหมอ่ะเรื่องนั้นนะผมจัดการให้แล้วแต่ที่จะบอกก็คือมันมีหลายขั้นตอนที่ต้องจัดการซึ่งทูบอ่ะอาจจะได้ออกมาในวันพรุ่งนี้คือไอ้ทูบต้องนอนคุกเหรอครับบอสน้องอายุถึง18จังวะน่าจะยังปะทูบอ่ะยังเรียนอยู่เลยปะจะเรียนมหาลัยมหาลัยว่ะผมขอโทษนะที่เอาทูบมาวันนี้ไม่ได้แต่เชคครับที่ประกันตัวได้อะมันก็แค่ชั่วคราวนะจนกว่าจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของน้องคุณได้ทุกอย่างมันถึงจะจบแต่ถ้ามันมีหลักฐานว่าทูบเกี่ยวข้องกับคดียาเสพติดจริงๆนะก็ต้องว่าไปตามกฎหมายนะครับแต่ผมเชื่อไอ้ทูบนะครับบอสมันบอกว่ามันไม่ได้ทำอ่ะผมก็เชื่อคุณเหมือนกันขอโทษนะครับบอสที่ทำให้บอสต้องมาวุ่นวายกับเรื่องพวกนี้แต่ผมก็ไม่รู้แล้วจริงๆว่าตอนนี้ไม่มีบอสแล้วผมจะช่วยทูบยังไงอ่ะขอบคุณนะครับ
ไม่เป็นไรเลยครับ ผมยินดีทำทุกอย่างเพื่อคุณอยู่แล้ว ขอก่อนหน่อยดิ ที่พอจะทำให้เธอที่บรรดาบนฟ้านอกมาที่ฉันไม่ได้มีค่าพอ ไม่ต้องกลัวนะครับ จะรักกัน อีกเดี๋ยวทุกอย่างก็จบแล้ว ไปอยู่ตรงนั้น ผมอยู่ข้างๆคุณเอง เล็กๆอย่างฉันแค่มองก็พอคงเป็นเท่านั้นไม่ได้มีค่าพอให้เธอรักกันไปตรงนั้นให้ตัวเล็กๆอย่างฉันแค่มองก็พอ น้องโซ่กินเยอะๆนะ จะได้โตไว โซ่โตแล้ว นี่ก็อยู่มหาลัยแล้ว ๆ ไม่ใช่ พี่ไม่ได้หมายความว่าให้ตัวโตกว่านี้แล้ว แต่ว่าทำไมความน่ารักของน้องโซ่ขึ้นทุกวันเลยอ่ะมันแบบโอ้ยใจมันสั่นนะ พี่เฮียครับมึงเป็นงานหรอครับกูเนี่ยช่วยเอาตีสำรวจให้มาครับ ไอ้พี่จ๋าครับ ไม่เสือกสิครับ กูคุยกับน้องโซ่นุ๊ก เดี๋ยวว่ากูก็อยู่ แล้วถ้าพี่ยังไม่พอใจอ่ะครับประตูอยู่ด้านโน้นไม่ได้ละครับ แต่ว่านี่ นี่ร้านกูครับ พี่แจ็คแล้วพี่แหลมอ่ะไม่ได้มาด้วยกันหรอ มันไลน์มาเล่าบอกว่าปวดหัว ขอนอนอยู่ห้องเนี่ยเช้าเรา นี่มันยังไม่หายเลยดีกว่าวะ ยังไม่ เดี๋ยวเชยแหลมชิบหายเลย เป็นเพราะมึงไงพี่แจ๊คไปขัดขวางความรักคนอื่นเขาระวังบาปกรรมจะตามทันมึงเนี่ย อ๋อเคยเลิกกับแฟนนี่หว่า ไอ้แจ๊คกู มึงช่างมันเถอะ คือมีบาปกรรมไหนที่มันหนักกว่าที่กูเคยเจอหรอวะกูของกูมันสุดแล้วนะเว้ย กูขอโทษ กูไม่ได้ตั้งใจพูดอะมึง มึงก็รู้ใช่ปะล่ะว่าปากกูแม่งหมาลงมาใจแหลมอะไอ้ปากไม่รักดีเอ้ย ช่างมันเถอะมึงอย่าคิดมากเลย ให้กูมูฟออนเถอะ ทำใจได้ก็ดีแล้วดีใจกับมึงด้วยพวกกูอ่ะเป็นห่วงมึงแทบตาย ขอบคุณนะเฮีย กูเข้าใจแหลมแล้วเวลาโดนคนทำซึ้งใส่หน้าเป็นไง เลิกซึ้งกันเลยครับโซ่จะร้องไห้แล้ว โอ้โซ่ไม่เอามาผมไม่เอานะครับ อุ้ย พี่ไม่เอาครับพี่อยู่ข้างๆนะไม่เอา อยากจะเดินไปดึงหัวเกินมันเหมือนความรักซะเหลือเกิน นิ่งปลาก็พอเนาะ ซึ้ง ตลกมาก ตลกมาก กูมุกโซ่โคตรตลก หัวเราะกันทั้งหน่อย อีกสตาร์ทได้พักหนึ่งไว้นึ่งปลาแล้วกันนะ อ๋อซึ้ง อ๋อซึ้ง โอเค ทำงานมาเนี่ยคืนนี้ผมต้องนอนนี่ใช่ปะบอสช่วยเต็มที่แล้ววะแต่ประกันตัวมึงมันต้องใช้เงินนะแล้วก็เอกสารอีกหลายอย่างเลยทำไม่ทันวันนี้วะผมขอโทษนะเว้ยเฮ้ย แต่มึงไม่ต้องห่วงเว้ย ยังไงพวกนี้มึงก็ได้ออก กูถามทนายแล้ว ยามันอยู่ในมือผมนะพี่แล้วขันมันชัดขนาดเนี้ยประกันตัวไปก็ไม่รอดอยู่ดีปะ มึงใจเย็นดีวะ ความจริงไงก็เป็นความจริงนะเว้ย มึงไม่ต้องกลัวนะไอ้ลูก ยังไงกูก็จะอยู่กับมึงตรงนี้แหละ ไม่ว่าแม่งจะยากแค่ไหนอะกูกับบอสก็จะช่วยมึงให้ได้ เข้าใจไหม อายใจชิบหายแล้ววะต้องกับพี่อะรับเจ้านายพี่เนี่ย เรื่องเนี้ย
ถ้าพรุ่งนี้มึงออกไปได้นะ ถ้ามึงไม่ไปขอโทษบอสนะ กูเนี่ยจะต่อยมึงกรามหักเลย แล้วนี่เข้าไปไหนอะกลับแล้วเหรอ ออกไปหาอะไรให้มึงกินนี่แหละ แถวนี้ไม่ค่อยมีอะไรขายเลยครับ ผมหาได้เท่านี้อะ บอสครับบอสกลับก่อนก็ได้นะครับ คือผมไม่ค่อยสบายใจเลยอะที่เห็นบอสมานั่งแบบเนี้ย ทำไมอะครับ ก็ที่นี่มันไม่ดีอะบอส ถ้าคุณอยู่ได้ ผมก็อยู่ได้ ไม่ต้องกังวลไปหรอกครับ แต่บอสเป็นถึง CEO ของบริษัทใหญ่ อ่ะ กินข้าวหน่อยนะครับ พรุ่งนี้ก่อนเที่ยงอะทนายบอกแล้วว่าก็ออกมาได้ เราเลือกหลักฐานนะครับบอส เราทำไงได้บ้างอะเราจับตัวไอ้บอลมาสารภาพได้ปะ เรื่องนั้นอะคุณไม่ต้องกังวลไปนะ ผมกับทนายกำลังจัดการให้อยู่ สบายใจได้ ร้องไห้โห มันจะดราม่าทำไมวะ ผมขอโทษ ไม่รู้พูดตอนนี้พวกพี่จะเชื่อผมหรือเปล่า หรืออาจจะคิดว่าผมแค่พูดไม่อยากออกจากที่นี่ แต่ผมขอโทษจริงๆ ผมขอโทษ ผมทำให้พี่เหนื่อยมากเลยใช่ไหม กูกับบอสอะไม่เคยโกรธเลยมึงเลยนะเว้ย มึงน้องกูอะยังไงมึงก็เป็นน้องกูนะเว้ยทูกถึงมึงจะปากหมาทำตัวเหี้ยแค่ไหนอะมึงก็เป็นน้องกูนะเว้ย มึงเข้าใจใช่ไหม โอ้ยสภาพดูไม่ได้เลยวะเลิกร้องไห้เป็นเด็ก3 ขวบได้ปะกระจอกว่ะ ไม่ดูหน้าตัวเองเลยเนาะ ผมกระจอกพี่กระจอกมาแหละ มึงอะกระจอกกว่ากูอีกเด็กรถล้มไม่เห็นร้องไห้อย่างนี้เลย พี่แหละกระจอกกว่าขี้มูกไหลมาเนี่ย ขี้มูกมึงอะติดเสื้อกูหมดแล้วเนี่ย กลับไปกูต้องไปซักแล้วนะ กินข้าวได้แล้วครับ ไม่ต้องทะเลาะกัน เสียงดังตอนเนี้ยตำรวจมาไล่นะ กินเยอะๆเลยมึงอะพรุ่งนี้จะได้มีแรง กลับกันไหมครับ พรุ่งนี้เช้าเราค่อยมาใหม่ เฮ้ยบอสกลับก่อนเลยครับ เดี๋ยวผมกลับว่าจะอยู่เป็นเพื่อนให้ทูกกันนะ แล้วคุณจะอยู่ยังไงอะข้างในมันอยู่ไม่ได้นะ ก็นอนตรงนี้แหละครับบอสเดี๋ยวแป๊บเดียวก็เช้าแล้ว ผมไม่อยากให้มันมองมาแล้วไม่เจอใครครับบอส อย่างน้อยให้มันเป็นผม มันก็น่าจะอุ่นใจขึ้นนะบอส พรุ่งนี้ผมขอลางานนะ เดี๋ยวถ้าพี่แจ็คถามอ่ะ ก็บอกว่า ผมไม่สบายนะ อ้าวแล้วทำไมคุณไม่บอกพวกพี่ๆคุณล่ะ ผมไม่อยากให้วุ่นวายอะครับบอส อีกอย่างไอ้ทูบก็คงไม่อยากให้ใครรู้ว่ามันติดคุกอะถึงมันจะไม่ผิดก็เหอะ แต่ผมว่าเรื่องพวกเนี้ยคนยิ่งรู้น้อยยิ่งดีไม่ใช่เหรอครับบอส ครับ ฮัลโหลครับคุณหน่อย ผมขอโทษที่โทรมาตอนกลางคืนนะครับประชุมพรุ่งนี้ผมคงไม่ได้เข้าแล้วแหละ พอดีผมมีปัญหาที่โรงแรมนิดหน่อยนะ ก็อยู่ด้ แล้ว วย ก็ออฟฟิศก็คงไม่ได้เข้าด้วยนะครับ โอเคครับ อย่างไว เฮ้ย นี่บอสทำอะไรเนี่ย คุณไม่เข้าใจเหรอ ก็อยู่เป็นเพื่อนคุณเนี่ย เอ้า นั่งตากยุงทั้งคืนอะมันไม่ตลกนะบอส ผมขำตอนไหนอะอืม เค จะมีเวลามาเล่นมุกอีก เคแก กลับไปก่อนไป เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมา ไม่เอาอะแป๊บเดียวก็เช้าแล้วไม่ใช่เหรอ รู้ แต่มันลำบากนะบอส คุณอยู่ได้ ผมก็อยู่ได้ ดื้อจังวะเจ้านายบริษัทเนี่ย
ดื้อให้กลับมาคนเท่านั้นแหละครับ แล้วทำไมคนที่โชคร้ายคนนั้นน่ะต้องเป็นผมด้วยอ่ะฮะ สงสัยเป็นผมที่ผิดมั้ง เออ เขียนว่าเวลข้ามมานะ พวกนี้คุณเล่นไปแล้วอ่ะ มีมุกอื่นอีกปะ ทดสอบความจำเฉยๆหรอกนึกว่าแก่สมองจะไม่ดี ถึงเราจะอายุห่างกันไม่กี่ปีนะครับ แต่เลิกเล่นมุกแบบนี้เถอะ มันอ่อนวัยนะ แต่บอสหน้านำไปแล้วอะดิ เช เฮ้ย อุ้ยห้ามนะ โอ้ยล้อเล่นนะทำเป็นเข้มไปได้ เรามาหาอะไรเล่นฆ่าเวลากันไหม เช่น เช่นเกมสารภาพความจริง เห็นคุณบอกว่ามีเรื่องสำคัญจะบอกผมอะ อ๋อ ว่ามาครับ จริงมันควรท คือหลักฐานแฉคุณทามจริงๆแล้วอิงเป็นคนทำเองค่ะ น้องเชบังเอิญมาเห็นอีเมลของอิงแล้วน้องก็ยอมรับผิดแทนอิงจะมาสารภาพกับบอสแต่น้องเชก็ห้ามไว้ บอกว่าให้บอสเข้าใจแบบนี้ไปดีแล้ว เขาพูดแบบนั้นเหรอครับ ค่ะ แต่อิงไม่สบายใจเลยที่เรื่องมันเป็นแบบนี้ อิงไม่อยากให้คนมองว่าน้องเชเป็นคนผิด โดยเฉพาะบอส ขอบคุณนะครับที่ยอมบอกผมอะ บอสจะไล่อิงออกหรือหักเงินเดือนอิงก็ได้นะคะ อิงสำนึกผิดจริง ผมไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอกนะครับ ผมไม่รู้ว่าเชมีเหตุผลอะไรบ้างอะที่ตัดสินใจทำแบบนี้อะแต่หนึ่งในนั้นนะเขาอยากปกป้องคนนะ ๆ แต่บอสคะ ผมไม่มีทางทำลายความตั้งใจของเขาหรอกนะครับ คุณสบายใจได้ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ยอมบอกความจริงให้ผมฟัง โอเคเคลียร์ เชี่ย นี่บอสรู้หมดเลยเหรอ ครับ แล้วไอ้เมื่อคืนที่บอกไทม์สำคัญอย่างงู้นอย่างนี้คืออะไรอ่ะ ผมแค่อยากได้ยินความจริงจากคุณนะ อ๋อ ฟัน ผมแค่อยากให้คุณสารภาพความจริงกับผม แล้วผมก็อยากรู้ด้วยว่าคุณน่ะจะโกหกไปถึงเมื่อไหร่ พูดร้าย อืมแล้วคุณมีอะไรที่จะสารภาพผมอีกไหมอืม ผมเคยทำกาแฟบอส6อ่ะ แล้วก็เอากาแฟแบบซองแบบ3 in 1ให้บอสกิน อุ้ย โคตรอร่อยเลยป่ะ แรง ครับ ง่วงแล้วอะบอส ถ้านอนตรงเนี้ยตำรวจจะเหยียบปะ พี่ที่นอนยังครับ ยังครับ งั้นโซ่ขอถามอะไรหน่อยได้ไหมอะ ถามเลย ถ้าการแข่งครั้งเนี้ย ทีมเราแพ้อะพี่ทีจะเสียใจไหม ถ้าถามว่าเสียใจไหมหรอ มันก็ต้องเสียใจอยู่แล้วอะแต่ว่าพี่อะจะไม่เป็นบ้าเหมือนครั้งที่แล้วนะ สัญญาไม่ต้องห่วงเลย ครับ โซ่อะไม่อยากให้พี่ทีโทษตัวเอง พวกเราทีมเดียวกัน ถ้าจะผิดอะก็ผิดเท่ากันหมดใช่ไหม รู้แล้วครับ แล้วทำไมอยู่ๆต้องถามคำถามนี้อ่ะ เขาเป็นห่วงครับ พอรักครับ รักเหมือนกันครับ ำหวานอยู่คู่เดียวเนี่ยเราน่ะ เขินนะ แต่น้องโซ่นี่ใจเย็นจริง จริง สุด บ้านแบบนอนตรงบันไดหลายเท่าเลยนะ จะตื่นมาอาจจะแสบตาหน่อยนะครับ ครั้งที่แล้วนอนริมทะเล ๆ ครั้งนี้นอนหน้าโรงพัก โคตรประสบการณ์เลยแหละ ใช่ครับ ครับ ผมยังไม่ได้ขอโทษคุณเลยอะ ขอโทษเรื่องอะไรครับ ก็
เรื่องที่ผมตวาดใส่คุณในห้องประชุมอะทามันเป็นเพื่อนคนเดียวของผมยอมทำทุกอย่างเพื่อรักษามันไว้แต่สุดท้ายแล้วทุกอย่างก็พังอะ เรื่องนั้นผมเข้าใจครับบอสเคยเล่าให้ผมฟังแล้ว พอรู้ว่าคุณเป็นคนทำอะผมเลยเสียใจมากว่าคิดว่าคุณคือคนที่เข้าใจผมมากที่สุดอะ แต่ผมก็ขอโทษเหมือนกันนะครับที่โกหกบอสอะถือว่าเจ้ากันแล้วกันนะ นี่คุณจะใช้เรื่องนี้มาเป็นข้ออ้างเพื่อห่างกับผมเหรอฮะ ก็ประมาณนั้นแหละครับแต่ไม่ทำแล้ว โคตรเหนื่อย เชคุณอย่าหายไปไหนอีกเลยนะ ชีวิตที่ไม่มีคุณนะผมก็ไม่รู้มันจะเป็นยังไง รู้น่าก็คงเหมือนหมาที่โดนเจ้าของปล่อยทิ้งไว้ข้างทางแล้วมั้งเนอะ ครับ ก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละ นอนกันเถอะบอส อยากให้เวลาผ่านไปเร็วๆแล้วอะไอ้ทูบจะได้ออกมาสักที โคตรแคร์น้องเลยรักน้องมาก มาก ไอ้ทูบมึงอยู่ไหนไอ้เด็กเปรต เอา พ่อเลี้ยงเหรอ พ่อเลี้ยง แม่ทูบกับพ่อเลี้ยงมาที่นี่อะบ อ๋อ อส อันนี้คือแม่เลยเหรอ เกิดอะ แม่ ไรขึ้นแน่เลย พ่อ อะ เลี้ยง อ๋อ ก็คือ อ๋อ ผู้หญิงที่อยู่ที่บ้านก็คือแม่ มึงทำให้กูอับอายขายที่หน้าชาวบ้านก็รู้กันหมดแล้วว่าไอ้ลูกบ้านเนี้ยมันขี้คุก คุณครับ ดูได้ไงวะ กรุณาอยู่ในความสงบเลยนะครับ ที่นี่เป็นสถานที่ราชการ ข่าว ใครลูกมึงวะ พี่ใจเย็นก่อน เดี๋ยวถามลูกมันก่อนมันเกิดอะไรขึ้น เย็นงั้นเหรอมึงดูลูกมึงสิมันทำอะไรลงไป อย่างที่ต้องหาครับ ผมว่าเชิญออกไปสงบสติลงข้างนอกก่อนจะ เอ ดีก อ ว่านะครับ สอนมันหน่อย เกิดอะไรขึ้นครับแม่ เพราะมึงใช่ไหมที่ทำให้ทุกข์มันเสียคนเนี่ยฮะ เอาอะไรจะเอาไง ทำไมเนี่ยพวกมึงจะลุมกูเหรอตำรวจครับจับมาเลยครับ มึงเคยทำอะไรก่อนไอ้ควาย อย่าคิดว่ากูมานี่เพื่อช่วยมึงนะกูมาสมน้ำหน้ามึงไอ้เด็กเปรตสักวันมึงต้องตายในคุกนี่แหละใครกันแน่ต้องตายในคุก เอออีเหี้ยดิ ทูบพูดอะไรของมึงเนี่ย คนที่ข่มขืนพี่กูจนฆ่าตัวตาย อุ้ย มันทหารที่ตาย ไงเอ้า พี่เจพี่หาคำตอบมาตลอดใช่ไหมว่าทำไมพี่เทียนถึงฆ่าตัวตายเขามันไง ไอสารเลวนั่นเป็นคนทำเขามันไงสารเลวนั่นเป็นคนทำมันไง เราแม่ แม่ก็เหรอ ว่าทำไมพี่เทียนถึงฆ่าตัวตาย เช อุ้ย เชคิดว่าคนเราเนี่ยมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไรหรอ เพื่อมีความสุขมั้ง เราถ้าไม่มีทางมีความสุขอะเขาสามารถตายได้ปะ เฮ้ยเทียน เป็นไรหรือเปล่าอ่ะทำไมถามแบบนี้อ่ะ เปล่าอะพอดีเราเห็นข่าวคนฆ่าตัวตายบ่อยก็เลยอยากรู้ เราว่าทุกคนก็คงมีเหตุผลของตัวเองแหละ นั่นสิสำหรับบางคนเนี่ย การที่จะมีความสุขเนี่ยคงไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของชีวิต เพราะเขาแค่ต้องการที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์ความทรมานแค่นั้นคงพอมั้ง ทำไมมึงถึงไม่ยอมบอกกูวะทูบ ผมแค่อยากปกป้องพี่เทียนนะไม่อยากให้ใครมาสมเพศโดนพ่อเลี้ยงโดนข่มขืนซ้ำๆต้องฆ่าตัวตาย ขืนซ้ำๆด้วยนะ ซ้ำๆเหรอ 3 ปี ไม่ก็ 3 ปีที่พี่เทียนทนอยู่กับเหตุการณ์นั้น ผมพยายามบอกให้เขาบอกพี่ หรือบอกใครก็ได้ช่วยเราได้แต่เขาก็ไม่ยอมบอก ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้วะ ผมขอโทษนะพี่ที่ทำให้ชาวบ้านเข้าใจผิดว่าพี่เป็นคนทำอะ
ตรงนี้ผมก็รู้อยู่แก่ใจ แต่พี่เทียนเราขอไว้อะเขาไม่อยากให้พี่รู้เรื่องนี้เขากลัวพี่จะรังเกียจที่เขาไม่รักพี่อ่ะไม่ใช่เขาไม่รักพี่นะ โอ้โห แต่เขารู้สึกว่าตัวเองสกปรกไม่ควรกับพี่ my god ผมว่าวันนี้ทุกคนเหนื่อยกันมากแล้วนะครับ เราแยกย้ายกันไปพักผ่อนดีกว่าถูกเดี๋ยวพี่เอาชุดให้เปลี่ยนนะ แต่ว่าคอนโดพี่มันมีห้องนอนแค่ห้องเดียวผมนอนโซฟาได้ครับไม่เป็นไรถ้างั้นพี่ไปพักผ่อนดีกว่านะครับ ด้านโน้นมีห้องน้ำอีกห้องหนึ่งครับเชเราไปอาบน้ำแล้วนอนกันดีกว่านะครับพรุ่งนี้เราค่อยว่ากันใหม่ เรามันเข้าคุกได้ไหมอะครับบอส เราจับมันเข้าคุกได้ไหมอะ เรื่องนี้ผมต้องปรึกษาทนายอีกที แต่ผมพูดตรงๆนะ เหตุการณ์มันผ่านไปนานมากแล้วครับ หลักฐานต่างๆมันก็หายไปกับร่างของเทียน แล้วถ้าเรามีพยานที่เห็นเหตุการณ์นะครับ เราจะมันเข้าคุกได้ไหม นี่เราไม่ได้นอนกันมาเกิน24 ชั่วโมงแล้วนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะสงสารแทนเรื่องไหนก่อนดีอะครับบอส เรื่องที่โดนพ่อเลี้ยงข่มขืน หรือเรื่องที่แม่แท้ๆรู้ว่าลูกสาวตัวเองโดนข่มขืน แต่ก็ปิดหูปิดตาทำเป็นมองไม่เห็นนะ ป่านนี้เทียนคงไปเกิดในครอบครัวที่อบอุ่น หรือไม่ก็กลายเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์ไปแล้วนะครับ สิ่งที่เราควรทำตอนนี้ไม่ใช่มานั่งเสียใจกับเหตุการณ์ที่เราไม่สามารถแก้ไขอะไรได้อีก แต่คือการทวงความยุติธรรมให้เทียน และจับคนผิดมาลงโทษ ในสิ่งที่เองได้ทำไว้นะครับ ผมทำแน่ครับบอส เก่งมากครับ ไม่ได้เก่งอะไรเลยครับบอส บอสนั่นแหละครับที่เก่ง ถ้าไม่ได้บอสอะป่านนี้ไม่รู้ว่าไอ้ทูบจะได้ออกมาเมื่อไหร่ ตัวผมเองก็คงทำอะไรไปไม่ได้มากกว่านั่งอยู่กับมันที่สอนอครับ ขอบคุณนะครับบอส ที่ไม่ทิ้งผมอะ อันนั้นพักผ่อนนะครับบ่าย บอสก็ห่วง นี่ก็เครียด นอนไม่หลับเหรอครับ หรือว่าโซฟาไม่สบาย เข้าไปนอนในห้องด้วยกันไหม ไม่เป็นไรครับ แล้วพี่ออกมาเมื่อไหร่ พี่หิวน้ำน่ะ พี่เชนนอนแล้วเหรอ หลับไปแล้วเหรอครับ ขึ้นเตียงไปก็หลับเลยอะสงสัยคงเพลียมาก ผมขอโทษนะที่เคยพูดจาไม่ดีใส่ พี่คุณน่ะเขาขอโทษแทนคุณไปหมดแล้วล่ะครับ ผมไม่ถือสาหรอก ก็แค่คิดแบบเด็กๆอะกลัวพี่เชนจะเลิกรักพี่เทียน กลัวพี่เทียนจะถูกลืม ไม่มีวันนั้นหรอกนะครับ เชไม่เคยลืมเทียน เธอจะอยู่ในใจเชตลอดไป ถ้าพี่เทียนอยู่ในใจพี่เชแล้วพี่อะใคร พี่เหรอ ถ้าเขาอนุญาตอะก็คงเป็นปัจจุบัน หรือไม่ก็อนาคตมั้ง ไม่รู้สิ ของแบบนี้มันต้องใช้เวลา เรียนรู้ไปเรื่อย ผมขอบคุณพี่มากนะที่พี่ช่วยผมอะถึงพี่จะช่วยผมกับพี่เชแต่ขอบคุณมากจริง ๆ
พี่ยินดี ไปไหนมาครับ กินน้ำนะครับ เราให้ทุกนอนได้ไหมอะ สบายครับคุณไม่ต้องเป็นห่วงนะ อยากจะบอกว่าทุกคนพักผ่อนเนาะแบบเค้งๆอ่ะ กูด้วย กูด้วย เหนื่อยเหลือเกิน วันนี้นะครับที่เรามาประชุมกันเนี่ยเพราะว่ามิชชั่น7ของเรานะครับมีปัญหาครับผมไม่ผ่าน QA นะครับ QA ตีงานกลับมานะครับ เพราะว่าเกิดปัญหาติดบั๊กครับผม มาพร้อมกันไปเลย บ๊ายบาย มิชชั่น7ติดบั๊กนะครับผม มิชชั่น7อ๋อในด่านในเกม ก็รู้ตัวนะว่าหล่ออะ อืม แต่ไม่ต้องมองขนาดนี้เลย มึงหายไปไหนมา ป่วยอ่ะ ป่วย น้องเชยป่วยเป็นไรคะ เป็นกุ้งยิงครับ กุ้งยิง ครั้งนี้กุ้งยิงขึ้นที่ไหนอีกล่ะน้องเชย ที่จมูกบังคับพี่ยิง ไปดีกว่า ไปดีกว่า สอนน้องบ้างนะว่ามันมีอีกหลายโรคเลย เออ มันโป๊ะ มันปก จริงไม่อยากให้เป็นเรื่องใหญ่ดีกว่า ไอ้ทุกติดคุกอะเรื่องใหญ่อยู่แล้วเว้ยมันเล็กวะ ก็จัดการได้แล้วนี่ไง ไม่ได้บอสมาช่วยอ่ะ ก็คงรบกวนมึงไงพี่ แล้วนี่บอกว่าเสียค่าประกันไปเท่าไหร่ 500,000อ่ะ อยู่แล้วคิดไว้อยู่แล้วน่าจะ500,000เพราะมันเป็นคดีใหญ่ คนมองมึงเนี่ย ไอ้พวกนี้มันโคตรสร้างเรื่องเลย แล้วมึงอะขวานที่ไหนคืนบอส บอสเขาบอกไม่รีบอ่ะ คดีจบไปทุกไม่ผิด ก็คงได้เงินคืนเลยมั้ง แต่กว่าจะจบอะมันเป็นปีๆเลยนะเว้ย กูขอเขาผ่อนเขาก็ไม่ยอมอ่ะไม่รู้จะทำไงวะ เลยทุกเป็นไงบ้างอะ กูไปส่งมันที่หอเมื่อเช้าอ่ะ แม่งรู้สึกผิดจริงกูรู้สึกผิดไปด้วยเลย อืม แต่ว่ามันไม่ทำจริงใช่ป่าวะ บอกกูงั้นนะ ก็ดี เด็กอวดเก่งใหญ่ทู่อะเจอเรื่องแบบนี้เข้าไป ว่ามันคงหมดความมั่นใจน่าดูอีก ลดอีโก้บ้างก็ดี อืม กูเหนื่อยที่จะง้างปากเวลาจะคุยกับแม่แต่ละทีเนี่ย เหมือนที่กูเหนื่อยกับมึงเลย ว่ะไปทอดๆเลยดีกว่า ว่าไงเจ๊ เกิดขึ้นไงแล้วแจ๊ค ฮะ อะไรอีก มีเรื่องอีกแล้วเหรอ อะไร ทายาทธุรกิจ ทายาทเจ้าของธุรกิจโร อ๋ ง อ แรม เรื่องบอส คดี ใช่ ค้า ไหม ยาเสพติด โอ้ยปวดหัว มึงบอสกับมึงไม่ไหวแหลม ที่ไปช่วยประกันตัว ใช่ อ๋อ โดนแอบถ่าย โอ้ย ได้วะ แล้วเมื่อกี้คุณแม่บอสมาอยู่ในห้องบอสเอง ไทม์ไหม ถ้าปล่อยข่าว ทุกอย่างเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะครับ ผมอธิบายได้ แต่ข่าวมันก็ออกไปแล้ว ถึงยังไงภาพลักษณ์ของเราก็เสียไปแล้ว แต่แม่ครับ ความจริงนั้นก็คือความจริงนะถ้าคนเขาเข้าใจผิดเราแค่อธิบายอะ กัน คนในสังคมเนี่ยมันพร้อมที่จะเหยียบย่ำเรามากกว่าสร้างนะลูก แล้วผมทำอะไรได้บ้างอะ ลูกต้องเลิกยุ่งกับเด็กคนนั้น โอ้โห ผมทำแบบนั้นไม่ได้อะ พ่อให้แม่มาเจรจากับลูกเรื่องนี้ ถ้าลูกจบมันไม่ได้ ลูกรู้ใช่ไหมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ขอโทษที่เสียมารยาทที่ไม่ได้เคาะประตูก่อนนะครับ แต่เรื่องเนี้ยผมปล่อยให้ใครเข้าใจผิดไม่ได้จริงๆครับ เชคุณออกไปก่อน บอสไม่ได้ผิดจริงๆนะครับ แต่ถ้าจะมีสิ่งที่ผิด ก็คงจะมีแค่อย่างเดียว ผิดที่ได้มารู้จักกับคนอย่างเธอไง ออกไปจากชีวิตลูกชายฉัน นี่คือวิธีเดียวที่คนไม่มีอะไรอย่างเธอ พอที่จะชดใช้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ ครับ
ติดเหยียดอยู่นะ ก็คนมีชื่อเสียงอะคิดว่าจะมีเหตุผลมาก เขาไล่กูให้ออกไปจากชีวิตลูกชายเขาอะเพราะมันเป็นวิธีเดียวที่คนไม่มีอะไรอย่างกูอะพอจะชดใช้ในสิ่งที่เกิดขึ้นได้อะอุ้ยพูดแรงไปปะวะ พอมาคิดดีๆแม่งก็จริงนะเว้ย กูกับบอสแม่ง ยังซึมนะข้างหลัง เกลียดลูกข้างหลัง ไม่ มาก มีอะไรเหมาะสมเลย ลูกข้างหลังคือกินซีนว่าคอมใครคะ ดูซีรีส์อยู่กับซีรีส์ ถ้ามึงลองคิดดูดิ ฐานะก็ต่างกันฟ้ากับเหวรองเท้าข้างเดียวอะ ผู้กำกับเดียวกัน เช่าหอกูได้ครึ่งปีเลยมั้ง อ๋อใช่ งานคอนโดเขาอะใหญ่กว่าห้องนอนกูอีกนะเว้ย ไหนจะไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตอีก ไม่มีอะไรเหมือนกันสักอย่าง ว่ามึงคิดมากเกินไปละมึงโทษตัวเองอยู่เนี่ย มันมีอะไรที่กูไม่ผิดบ้างอะครั้งแรกบอสก็เดือดร้อนเพราะกู ครั้งนี้บอสก็ต้องมาช่วยกู ก็มาเดือดร้อนอีกอะแล้วมึงเคยถามเขายังอะว่าสิ่งที่เขาทำให้มึงอะเขาคิดว่ามันคือเรื่องเดือดร้อนจริงหรือเปล่า หรือว่าเขาอะเต็มใจทำให้มึงวะฮะไม่รู้เลยว่ะ พี่แหลมใจเย็นไม่ต้องคิดมากนะครับ ทั้งทูกทั้งพี่แหลมแล้วก็บอสอะไม่มีใครผิดทั้งนั้น ไม่สมควรมีใครมานั่งโทษตัวเองนะทุกปัญหา มีทางออกเสมอเว้ย เฮ้ยไอ้แหลมมึงทำได้อยู่แล้วเว้ย เดี๋ยวมึงกับบอสก็ผ่านไปได้เรื่องแค่เนี้ย มึงรับโทรศัพท์บอสมาเถอะ โทรมา100 สายแล้วมั้ง หายไปไหนของเขาเนี่ยทำไมไม่รับสายอะเช มาหาเลย กลับมาแล้วครับ ซื้อส้มตำเจ้าอะไรมาฝากบอสด้วย อึ้งอยู่นะเนี่ยเขาอึ้งอยู่นะ ใช่ คิดว่าจะแบบหายไปเลย กลัวเสียไปอะเนาะ กลัวเสียไปอ่ะ ผมรู้ว่าคุณทำตามคำพูดของแม่ของโรเซ่ โหคำพูดไหนอ่ะ แม่บอสพูดไปเยอะเลยอ่ะ เช สัญญากับผมนะว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราจะสู้ไปด้วยกัน พูดโคตรเชยเลย เหมือนพระเอกละครตอนเย็นเลย เช สัญญากับผม สัญญา สัญญาว่าอะไร สัญญาว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ต้องพยายามมากแค่ไหน อดทนมากแค่ไหน ก็จะทำทุกอย่างเพื่อให้กลับมาอยู่กับบอสนี่ครับ ผมรักคุณนะเช ฉันคงจะจบเธอเป็นคนที่รักพอมีเธอแล้วได้ต่อดีมีเธอคนนี้แล้วมันมีต่อใจเธอเพียงมันที่สองทุกคนให้มีความเลิศถ้าแม่รู้แม่ตีตายแน่เลยใช่ไหมไม่มีเธอคงไม่ได้อีกแล้วมีเธอนี่แหละดี รู้เรื่องอะไรเหรอครับ ก็แม่ให้หัวใจมาแค่ดวงเดียวอะก็ดันไปให้เขาซะหมด โอ้ นี่ คุณทำหน้าไม่ต่างจากผมเลยนะ แล้วตอนเย็นนะ บอกแม่คุณด้วยนะครับว่าไม่ต้องเป็นห่วง ผมจะดูแลให้อย่างดี
อืมโอเค พี่เชนเป็นนักสู้อยู่นะตายตอนแรกคิดว่าจะหนีไป เชได้เพื่อนที่ดีด้วย ใช่ซัพพอร์ตดี ใช่พอเพื่อนพูดปุ๊บเขาก็จะแบบเหมือนคิดได้เลย คิดได้เลย นี่คุณเลิกก่อนเลยเหรอ ได้ปะล่ะ เชรักพี่ไหมอะ แล้วที่ทำอยู่เนี่ย ดูไม่ออกหรอครับ ก็อยากได้ยินจากปาก แล้วเสียงกระเสาเวอร์เลยกี่ดิ ก็อย่าได้ยินจากปาก เบา เชรักพี่กันนะครับ ใช่กูโชคดีอีกแล้วดีกว่าใครอีกแล้ว พอมีเธอแล้วได้ต่อจีมีเธอคนนี้แล้วมันมีต่อใจเธอเปรียบมันกี่ฟ้า เออ จากไปไม่มีเธอคงไม่ได้อีกแล้วมีเธอแค่ที่ในยามเช้า ขอบคุณค่ะเราเดียว ๆชะย่อ ร้อนใจก็เก็บไว้ให้ไฟได้ดับลง ฉันคงจะโชคดี ทำไมวันนี้ยอมเดินข้างผมนะครับ ก็บอสบอกเองไม่ใช่เหรอครับ ว่าไม่มีเจ้าของบริษัทกับเด็กฝึกงาน มีแค่ผม ได้เลยครับบอส หรือจะให้ผมเรียกคุณว่าเบฟดีล่ะ โอ้ย โอ้ สามผมเลยนะ คุณคือความสุขของผมนะครับเช ความสุขที่ผมไม่เคยเจอมาก่อน เชรักพี่กันนะครับ ฉันคงจะโชคดี ขอบคุณนรนนิวก่อนหนึ่ง นรนนิวก่อนขอบคุณเลยที่แบบว่าทิ้งซีนดีๆแบบนี้มาให้เราได้ดูกัน ใช่ ยอมใจ เพราะว่าเอาตรง EP นี้ก็ค่อนข้างที่จะแบบหนักหน่วง หนักหน่วง โดยเฉพาะช่วงพาร์ทสามนี่คือแบบอึ้งกิมกี่ อืม คือต้องบอกว่าไอ้ที่อึ้งเนี่ยไอ้ที่อย่างเรื่องที่ว่าแบบพ่อเลี้ยงเป็นคนข่มขืนเทียนเนี่ยเห็นมีหลายคนคอมเมนต์บอกแล้วเราก็คิดพักหนึ่งแล้วว่า เราก็ จะเป็น แล้วก็ น่าจะเป็นในเวนั้น ในเวนั้นพอรู้คร่าวๆแล้ว คร่าวๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยเอาแต่ว่าพอรู้จริงๆมันก็อึ้งเหมือนกัน อ่า อึ้งเพราะว่าหนึ่งก็คือทูบเนี่ยรู้เรื่องนี้มาตลอด3 ปี แต่ว่าไม่บอกพี่เชเพราะว่าพี่เทียนขอไว้ เพราะว่าไม่อยากให้พี่เชรู้เพราะกลัวพี่เชจะรังเกียจ รังเกียจคิดว่าทีอ่ะแบบว่าเป็นผู้หญิงสกปรก อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอึ้งหนึ่งแล้วก็อึ้งที่แบบว่าเหมือนเข้าใจความรู้สึกทูบเลยที่แบบ ต้องยอมให้ชาวบ้านนินทาหาว่าพี่เชเป็นคนแบบทำเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย รู้สึกผิดด้วย เขารู้สึกผิดมาตลอดเลยเว้ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อึ้งแบบอึ้งสุดๆคือแม่รู้ คุณแม่รู้เรื่องราวเหล่านี้มาตลอด แต่คุณแม่แบบเงียบ แล้วก็ไม่พูดอะไรไม่เก็บไว้แต่เรา ไม่ทำอะไรหรือว่าทำอะไรไม่ได้ คือมันมีหลายเหตุผลนะที่เราไม่รู้ว่าคุณแม่เขาไม่พูดเรื่องนี้ เพราะว่าเรา อไ เห็นสีหน้าแววตาคือแม่รู้สึกผิดมากๆรู้ เศร้า สึกละอายใจกับเรื่องนี้มาก อาจจะเป็นในเวที่แบบถูกบังคับ ๆ ทำร้ายร่างกาย เพราะไอ้พ่อเลี้ยงเนี่ยมันค่อนข้างแบบ เฮลอยู่อะ เฮลพอสมควร อาจจะแบบโดนขู่ก็ได้อาจจะเป็นในเวที่แบบหูรักพ่อเลี้ยงมากก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากให้เขาแบบถูกจับเพราะว่ามันจะมีเรื่องหนึ่งที่เราเคยดูใช่ป่ะ ก็จะเป็นแนวนี้ แม่รัก
พ่อเลี้ยงมากไม่อยากให้ถูกจับก็เลยพยายามเหมือนรู้ทั้งรู้แต่คือพยายามแบบเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นในเวนึงได้เหมือนกันแต่พอเป็นสีหน้าของคุณแม่รู้สึกว่าคุณแม่ละอายใจไม่ใช่เป็นเวที่อีกแบบนึงก็เลยคิดว่าคุณแม่น่าจะแบบถูกข่มขู่ก็เลยเลือกที่จะไม่พูดเรื่องนี้ออกมาน่าจะแบบโดนทำร้ายหรือเปล่าหรือข่มขู่อะไรเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบอึ้งนะทำให้เราแบบนั่งอึ้งตลอดทั้งพาร์ทแบบเราก็รู้สึกสงสารเทียนแบบจับหัวใจเลยจริงว่าต้องเจอเรื่องราว3 ปีอ่ะใช่แล้วก็มารู้ว่าที่เทียนนะไม่ยอมรับเชนแฟนก็เพราะว่ามันโดนข่มขืนมาแล้วมันเลยรู้สึกว่าตัวเองไม่สะอาดแล้วแบบไม่ใช่แค่แบบยิ่งพูดว่าแบบเหมือนโดนซ้ำๆอ่ะมันเลยยิ่งแบบเขาว่าซ้ำๆอ่ะเนาะโดนข่มขืนซ้ำๆอ่ะขนาดเชยังงงแล้วว่าอึ้งอ่ะแบบซ้ำๆคืออะไรคือตลอดโดนมาตลอดระยะเวลา3 ปีแล้วเชคือแบบวิ้งไปเลยแล้วตอนนั้นมีแต่แบบความในตารู้เลยว่ามีแต่ความโกรธแบบอยากจะเอาคืนใช่อะไรเงี้ยคือทำยังไงก็ได้อยากให้ไอ้เฮียเนี่ยต้องโดนติดคุกอ่ะสักรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเดี๋ยวเราว่าคงจะได้เห็นจุดจบแหละของพ่อเลี้ยงเพราะว่าทุกพูดมาแล้วเนี่ยว่ามีเรื่องพยานใช่ถ้าแบบถ้าหลักฐานมันอาจจะแบบบางอย่างในร่างของเทียนอาจจะหายไปหมดแล้วจะเผาไปแล้วว่าตอนนี้เรามีพยานบุคคลรู้เห็นเหตุการณ์ก็จะมีพยานวัตถุด้วยก็ได้อีกคนนึงที่รู้ก็คือแม่เขาด้วยไงแล้วจะมีแบบคลิปหรืออะไรสักอย่างนึงอาจจะแบบต้องรอดูว่านี่คิดว่าน่าจะเป็นปากที่แบบเห็นหลายคนมากกว่าเราว่าแต่เราว่าพยานที่สำคัญเลยคือแม่ถ้าแม่เขาพูดขึ้นมาเนี่ยทุกอย่างมันเคลียร์เลยนะจบเลยนะใช่แล้วสามารถเอาพ่อเลี้ยงนี่เข้าคุกได้เลยเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็อีกซีนนึงที่แบบจึ๊กหัวใจเหมือนกันก็ตอนที่เทียนคุยกับเชตรงริมท่าน้ำนั่นแหละที่พูดถึงเรื่องที่เวที่แบบว่าน่าจะแบบคนเรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไรหรือว่าแม้กระทั่งแบบการฆ่าตัวตายอะไรอย่างเงี้ยแบบบางทีการฆ่าตัวตายจะเป็นหนทางทำให้เขาแบบพ้นทุกข์ก็ได้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เห็นว่าคือเราจะเห็นหลายๆเคสที่แบบมีคนฆ่าตัวตายเยอะเงี้ยแต่ละคนก็มีเรื่องหนักหนามีราวที่ต้องเจอมีสิ่งที่ต้องเจอแตกต่างกันออกไปซึ่งเวลาเรามาเจอข่าวอะไรแบบนี้เรารู้สึกเศร้าใจเนาะเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่รู้เลยว่าเขาแบบเจอเรื่องราวอะไรมาบ้างแล้วการแบบว่ารับมือกับปัญหาแต่ละคนเขารับมือไม่เหมือนกันอยู่แล้วไงบางคนแบบเนี่ยอย่างเคสของเทียนเนี้ยคือเป็นเคสที่แบบหนักมากหนักมากแล้วเขาก็เลยมองออกทางเดียวว่าการฆ่าตัวตายน่าจะเป็นหนทางหนึ่งที่ทำให้เขาแบบหลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานตรงนี้ได้ซึ่งเราก็จะเห็นว่าเนี่ยทำให้เราเข้าใจแบบมุมมองของเทียนมากขึ้นแล้วเหมือนที่เชพูดแหละว่าแบบว่าแต่ละคนก็เหมือนเขาก็มีการตัดสินใจของตัวเองแต่ละคนแล้วแต่ละคนที่แตกต่างกันออกไปไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสุดท้ายแล้วเราไม่รู้เลยเนาะบางคนโดยเฉพาะคนที่แบบเราสนิทหรือว่ารู้จักอย่างเงี้ยเราไม่รู้เลยว่าเขาแบบเขาไปเจอปัญหาเรื่องราวมากมายแค่ไหนบางทีเขาคิดอะไรอยู่บางทีเขาอาจจะยิ้มให้เราสดใสแต่เราก็ไม่รู้ว่าวันนึงเขาแบบว่าข้างในเขาบอบช้ำมากแค่ไหนอะไรจริงเพราะฉะนั้นก็แบบแต่ทุกคนแบบว่ารักกันไว้แบบว่าแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะกันดีกว่าแต่เข้าใจในมุมของคนที่เขาพยายามที่จะไม่พูดหรือระบายให้คนอื่นฟังเพราะเขาก็คงคิดว่ามันเป็นเรื่องที่อาจจะระบายเป็นเรื่องของเรื่องเนาะมันระบายหรือพูดให้ใครฟังแบบไม่ค่อยได้บางทีแบบไม่อยากเอาปัญหาของตัวเองไปให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีแต่ว่าเราก็อยากจะฝากเหมือนว่าคนที่อาจจะเจอปัญหามาแบบเยอะแยะมากมายอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าการเล่าให้คนใกล้ชิดหรือใครสักคนฟังแล้วว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ก็ดีเหมือนกันนะเราจะได้แบบเขาอาจจะช่วยเราแก้ไขปัญหาได้หรืออย่างน้อยคือเขารับฟังเราจะได้มีคนแบบเอาไว้แบบได้ระบายได้ช่วยแชร์สิ่งที่แบบว่าเหมือนเราเป็นทุกข์ใจแต่ได้เรื่องไหนถ้าเกิดจะไม่เล่าหรือไม่กล้าพูดเราก็เข้าใจนะเพราะแต่ละคนมีนั่นแหละแบบแต่ละคนมีความคิดมีวิธีการจัดการไม่เหมือนกันเคารพการตัดสินใจของทุกคนแต่ก็น่ารักทุกคนอยากให้ทุกคนแบบเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะโดยเฉพาะกับคนรอบข้างเราจริงๆนะเพราะเราไม่รู้ว่าเขาแบบคิดอะไรอยู่หรือเจอเรื่องอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยพอมีเรื่องนี้มาก็ดีเหมือนมันดีในเวที่แบบว่าทำให้เราแบบใส่ใจกับคนรอบข้างมากขึ้นอะไรอย่างนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งเนาะนะครับแล้วก็ว่าตอนจบทุกอย่างก็อย่างที่เราเห็นก็คือพอเป็นเรื่องเพราะว่าพอบอสไปช่วยถูกปุ๊บข่าวก็ออกว่าทายาทนักธุรกิจใช่ไหมโรงแรมก็คือมีชื่อเสียงอยู่แล้วใช่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดียาเสพติดแล้วก็มีรูปแอบถ่ายแล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าอันนี้เป็นแค่นักข่าวเฉยๆหรือว่าเป็นผู้ไม่หวังดีทำจะไม่จบใช่ไหมหรือจะเป็นไทม์หรือเปล่าเพราะเขาก็มักพูดเสมอว่ามึงชอบทำให้ชีวิตกูพังนักใช่ไหมอะไรกูก็จะทำให้มึงบางทีเขาอยากจะเอาคืนก็ได้อาจจะยังมีบทอยู่ก็ได้อะไรอย่างนี้แต่ว่าพอเรื่องไปเข้าหูฝั่งพ่อแม่ของฝั่งบอสปุ๊บก็คือไม่พอใจแล้วรู้สึกว่าพยายามห่างหรือว่าเลิกติดต่อกับไอ้เจ้าเด็กคนนี้ซะอะไรอย่างนี้เดี๋ยวจังหวะนั้นปุ๊บเชก็เข้ามาในห้องพอดีแล้วก็เหมือนจะมาอธิบายว่าบอสไม่เกี่ยวนะคุณแม่ก็เดินไปพูดเลยบอกนั่นแหละคำนั้นแหละก็ที่เดือดร้อนก็ทีก็พอมารู้จักกับเด็กอย่างเธอไงเด็กที่ถ้าจะชดใช้ให้ได้ก็แบบว่า
ก็แบบให้ออกไปจากชีวิตลูกชายฉันสำหรับคนที่ไม่มีอะไรอย่างเธอเลยเลยก็คงมองว่าเป็นวิธีเดียวคือซึ่งอันนี้เชก็เข้าใจในคำพูดของแม่ที่แบบว่าเพราะเหมือนเขาก็ไม่มีอะไรจริงๆเหมือนก็แค่เป็นเด็กคนหนึ่งที่เข้ามาฝึกงานก็คงคิดว่านี่อาจจะเป็นวิธีหนึ่งที่เขาจะทำให้ได้ทำให้บอสแบบว่าหลุดจากตรงเนี้ยสิ่งเหล่านี้ได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนแรกก็หวั่นใจว่าแบบว่าเชจะหนีไปเลยหรือเปล่าวะแต่ก็อย่างที่โอบอกคืออาจจะได้เจอเพื่อนที่ดีซัพพอร์ตที่ดีพูดให้คิดได้ทันท่วงทีในช่วงนั้นว่าเฮ้ยมึงลองถามบอสไหมว่าที่เขาช่วยมึงคือเขาเต็มใจจริงๆไม่ใช่เพราะว่าเหมือนเขาแค่แบบฝืนจะช่วยมึงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้เห็นว่าสุดท้ายเชก็กลับมาก็คือความรักแต่ว่าเราอ่ะไม่คือหลังจากดูตัวอย่าง EP ต่อไปอ่ะคือเราไม่รู้เลยว่าการกลับมาที่นี่ของเขาอ่ะมันจะเป็นสิ่งที่เขากลับมาเลยหรือเป็นสิ่งที่เขาอยากจะมาทำอยากทำในช่วงเวลาสุดท้ายเพราะว่าเวลาฝึกงานเขาเหลือไม่กี่วันแล้วใช่ก่อนที่เหมือนหรือเขาจะแบบไปเพราะว่ามันมีซีนที่เหมือนแบบเขากอดบอสนอนของตัวอย่างตอนตัดไปว่าแบบเหมือนแบบผมรักพี่กันนะเราแบบพูดด้วยเสียงเศร้าๆเราก็เลยกลัวว่าแบบเขาว่าจะมาแบบทำทุกอย่างสิ่งที่เขาอยากทำกับบอสให้เสร็จให้หมดมีความสุขด้วยกันในระยะเวลาสั้นๆแล้วก็ไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เป็นไปได้เอาจริงๆเอะใจตั้งแต่ตอนที่เปิดประตูแล้วเดินเข้ามาแล้วรู้สึกว่าทำไมอยู่ดีถึงแบบกลับมาเพราะว่าคนอย่างเชนเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าคิดมากแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้เอะใจเลยคิดว่าโอ้เขาคงแบบดอนแคร์ก็จะสู้กับความรักอะเวลาเหมือนเขาได้รับคำปรึกษาปุ๊บเขาจะกลับไปทำตามสิ่งที่หัวใจตัวเองบอกใช่อะไรอย่างเงี้ยก็กลับมาแต่ว่าแล้วแบบลึกๆก็แอบคิดว่าหรือว่าเขาอยากจะกลับมาเพื่อแบบอยากจะทำสิ่งดีๆเหล่านี้เป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะแบบว่าจากไปไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมาพอเห็นตัวอย่างต่อไปปุ๊บก็มีสิทธิ์สูงมากเพราะว่าพอจบฝึกงานเสร็จเขาก็น่าจะไปเลยเพราะมันไม่มีอะไรที่ต้องเจอกันแล้วไงเลยรู้สึกว่านี่อาจจะแบบโค้งสุดท้ายของดราม่าหรือเปล่าไหนจะมาแบบว่ามาหาบอสปุ๊บเริ่มก่อนได้นะตอนก่อนที่จะเลิฟซีนอ่ะปกติไม่ค่อยมีนะแต่นี่บอสบอกว่าคุณเริ่มเองก่อนนะอาจจะหมายถึงว่าแบบว่าอยากจะทำสิ่งดีๆเหล่านี้ด้วยกันเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่ตัวเองจะแบบหนีออกไปจากชีวิตเขาก็คือแบบทำทุกอย่างไงแบบมีความสุขทำให้บอสมีความสุขอะไรเงี้ยเนาะที่สุดอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้แหละว่าจะเป็นไปไหนเพราะว่า EP หน้ามันคือ EP 11ซึ่งมันเป็น EP ที่ทุกคนรู้กันดีแล้วว่ามันจะเป็นเรื่องแบบดราม่าแบบหนักหน่วงสุดๆอะไรเงี้ยแต่ถ้าไม่ไปก็ดีแต่ก็เผื่อใจไว้ก็เผื่อใจไว้ก็อาจจะเป็นไปได้ต้องไปรอดูว่าจะเป็นยังไงเพราะว่ามันก็ยังมีหลายปมให้เล่าอย่างกรณีของทูบก็เดี๋ยวจะต้องมาสะสางนอกจากการประกันตัวออกมาแล้วเรื่องก็ยังไม่จบเพราะฉะนั้นตัวทูบเองก็ต้องหาหลักฐานที่ว่าตัวเองไม่ได้ทำจริงๆนะหรือตัวบอลเองอาจจะต้องเป็นคนต้องมาสารภาพเองว่าเป็นคนยัดใส่มือเพื่อนอะไรก็ต้องมีการพิสูจน์เกิดขึ้นเพื่อให้ทูบนั้นบริสุทธิ์แต่ว่าตอนที่ฟังทูบเล่าพี่เชื่อทูบนะเพราะรู้สึกว่าคนอย่างทูบอะถ้ารู้ว่าตัวเองคนทำผิดหรือว่าตั้งใจจะทำผิดปุ๊บจะยอมรับเลยแล้วก็ไม่ต้องมาช่วยคือแบบเขาเป็นคนอีโก้สูงเขาเป็นคนแบบถ้าทำผิดผมก็จะบอกแล้วว่าผมทำผิดเรื่องนี้กับผมแต่นี่คือเขาพยายามพูดว่าไม่รู้เรื่องก็คือไม่รู้เรื่องจริงๆซึ่งเราก็คิดว่าเขาไม่น่าจะรู้เรื่องแล้วยิ่งแบบว่ามาเห็นแบบเชกับบอสแบบมาดูแลเขาแล้วแบบอยู่เคียงข้างแบบคอยช่วยเหลือเขายิ่งรู้สึกผิดแล้วก็แบบขอโทษแล้วขอโทษอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่าโอเคแหละน้องก็คงแบบว่าต้องพิสูจน์แล้วล่ะพยายามหาหลักฐานมาแล้วสุดท้ายแหละนี่เชื่อว่าทูบน่าจะเป็นคนที่ทำให้บอสกับเชได้กลับมาเจอกันถ้าสมมติว่าเป็นเมนิเวที่หนีไปนะอาจจะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่แบบว่าทูบทำให้ได้กับพี่ชายคนนี้อะไรเงี้ยแต่ชอบนะความรักของพี่น้องเนาะคือถึงแม้ว่าจะไม่ใช่พี่น้องแท้ๆกันจริงก็จริงแต่แบบว่ามันสัมผัสได้ถึงความรักจริงๆอะทูบก็คงสัมผัสได้ถึงเหมือนกันอะว่าแบบขนาดเราแบบทำตัวเหลวแหลมแบบนี้ขนาดนี้แบบเกลียดด้วยไม่ค่อยอยากคุยด้วยเขาก็ยังแบบว่าช่วยเราตลอดช่วยเรายันวินาทีสุดท้ายที่เราแบบเดือดร้อนลำบากจริงอะไรเงี้ยไม่ว่าที่เราแบบไม่เหลือใครไม่เหลือใครมาช่วยเราอะไรเงี้ยแต่ก็ยังมีแบบพี่ชายคนนี้มาช่วยอะไรเงี้ยชอบมากจริงก็เป็น EP ที่แบบหลากหลายอารมณ์ต้องยอมรับว่าหลากหลายอารมณ์จริงอะไรอย่างงี้นะเอาแล้วขอพูดนิดนึงแหมความรักพี่ทีกับโซ่หวานไปไหนหวานแต่น่ารักนะคือเข้าใจแล้วว่าพอเห็นมุมนี้เข้าใจแล้วว่าทำไมแบบพี่ทีถึงหลงรักโซ่ขนาดนี้เด็กอะไรมันน่ารักขนาดนี้วะมันมีความคิดเป็นผู้ใหญ่ไงโซ่แล้วก็ใจเย็นเข้าใจคนอื่นน่ารักมากจริงๆนี่เรื่องพี่แจ็คนี่ก็อยากรู้เหมือนกันเนาะว่าก่อนหน้านี้นี่เจอเรื่องอะไรเพราะว่าเขาบอกว่าเรื่องความรักพี่แจ็คเนี่ยหนักใช่หนักสุดแล้วเขาบอกว่าหนักสุดแล้วเขาบอกว่าถ้าจะมีใครแบบว่าเจอบาปกรรมสุดกูว่าของกูยังไม่บาปกรรมพออีกเหรออะไรเงี้ยแบบน่าจะหนักสุดทำไมแบบถึงอยากรู้มากเลยอ่ะ
ไม่รู้ว่าจะมี แต่ ข ก็ ยาย เหมือน ไหม ว่าเขา move on ได้แล้วแหละอะไรอย่างงี้ ถ้าไม่มีขยายเดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลเพิ่มอยากรู้มากว่าแบบเจอเรื่องอะไรมาอะไรหรือว่าใครถ้าเกิดใครรู้ก็ลองพิมพ์มาก็ได้นะถ้าเกิดไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องในซีรีส์อะไรก็พิมพ์มาเนาะประมาณนั้นนะก็เราดูกันในต่อใน EP หน้าละกันนะว่าเรื่องราวนี้ทั้งหมดจะเป็นยังไงต่อไปนะครับโอเคแต่นี้ก็จบแล้วในบท selection กับซีรีส์เรื่องชอกับเชคู่กัน A Boss and a Babe ใน EP ที่10นะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็กไอปอนทีวีใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเรา3คนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่อีกทีนึงกับ reaction ใน EP หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ